น้ำตกหมูแล้วก็ไก่ทอดค่ะกินกับข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวแบบนี้นะกินกับหมูฝอยทุกคนทอดใหญ่มาก25 บาททุกคนหนังไก่ค่ะ